สวัสดีค่ะยายจากโครเชต์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นกระเป๋าตะข่ายนะคะไว้สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือค่ะอาจจะดูเหมือนซ้ำกับคลิปที่เคยทำมานะคะแต่ยายจ๋ามีเปลี่ยนแปลงค่ะยายจ๋าจะสอนด้วยวิธีการแนะนำให้เพื่อนถักง่ายๆขึ้นนะคะไม่ต้องคอยนับตัวเลขค่ะแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของไหมที่ใช้ถักนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เผื่อเพื่อนๆนะคะไม่สะดวกในการใช้ไหมในคลิปที่ผ่านมานะคะมาดูคลิปนี้ค่ะยายจ๋าเลือกใช้เป็นไหมพรมวีนัสเส้นใหญ่นะคะรุ่นวินนิดเป็นไหม3พายแต่ว่าเส้นใหญ่นะคะของยี่ห้อวีนัสค่ะหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์งานฝีมือทั่วไปหรือออนไลน์ได้เลยนะคะส่วนเข็มยายจ๋าเลือกใช้7/0นะคะหัวใหญ่นะคะ มาเริ่มต้นกันได้เลยค่ะ อันนี้จะไปด้วยกันง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆลองดูให้จบก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มลงมือทำความเข้าใจก่อนค่ะ ให้ใช้สลิปน็อตก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่ค่ะ ความยาวโซ่ในช่วงแรกนะ จะเป็นอยู่ที่53โซ่ค่ะ เมื่อได้จำนวนโซ่ครบแล้วนะคะเราก็จะนำตัวมาร์กเกอร์มาใส่ไว้ในตำแหน่งโซ่ที่53ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ถักโซ่ต่อนะคะในส่วนช่วงต่อไปเราจะถักไปอีก50โซ่ค่ะเมื่อเราถักครบ50โซ่นะคะตรงนี้เราจะมาสลิปสติ c กับช่องที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้นะคะตำแหน่งที่53นั่นเองให้เพื่อนๆปลดมาร์กเกอร์ออกได้เลยนะคะแล้วก็สลิปสติ c ค่ะให้เขาเชื่อมกันนะคะส่วนตรงนี้ก็คือส่วนของหูกระเป๋านะคะเสร็จแล้วเรามาถักในส่วนของช่วงตัวกระเป๋าค่ะจะเป็นลายตะข่ายนะคะแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะก็คือโซ่7ค่ะเสร็จแล้วเราจะนับข้ามจำนวนโซ่นะคะจำนวนโซ่เราจะนับข้ามไป7โซ่แล้วไปแทงในโซ่ที่8นะคะสลิปสติ c ค่ะลักษณะงานที่ได้1ช่องนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะก็คือโซ่7ข้าม7โซ่แล้วก็ไปสลิปสติ c ในโซ่ที่8นะคะทำทั้งหมดอยู่ที่จำนวน6ชุดค่ะ เมื่อเมื่อเราถักครบแล้วนะคะจำนวน6ช่องนะคะ6ชุดแล้วได้6ช่องเราก็จะมาใส่ตัวถักตัวสายกระเป๋าของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราจะเพิ่มจำนวนโซ่ที่ถักไปทั้งหมดอยู่ที่46โซ่ค่ะเมื่อครบแล้วนะคะ46โซ่ให้เพื่อนๆทำการเชื่อมสายกระเป๋านะคะเข้ากับหลักโซ่ที่4ตรงนี้นะคะ จะมีโซ่เหลืออยู่ที่4โซ่ เราก็สลิปสติกกับโซ่ที่4ได้เลยค่ะ เราก็จะได้สายกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะ ตรงกลางอันนี้ก็คือตัว6ช่องนะคะ แถวต่อไปจะเป็น7ช่องนะคะ ให้เราถักโซ่7ค่ะ ใช้แพทเทิร์นเหมือนกันเลยนะคะโซ่7เราข้าม7นะคะแต่วิธีการง่ายเลยนะคะไม่ต้องนับก็คือเรานับเฉพาะในช่องตรงนี้แล้วเราแทงตรงกลางนะคะคือหลักที่4ค่ะเพราะแต่ละช่องคือ7โซ่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหลักกลางก็คือหลักโซ่ที่4นะคะก็ถักแบบนี้ทั้งหมดนะคะไปทั้งหมด7ช่องค่ะ7ชุดนะคะ
เมื่อมาถึงชุดที่7นะคะหลักที่เราจะแทงลงไปนะคะเพื่อนๆก็จะนับขึ้นมานะคะบนสายกระเป๋านะคะแล้วเราก็แทงในหลักที่4ค่ะแค่นั้นเองเพื่อนๆไม่ต้องนับให้ยุ่งยากนะคะก็คือแทงหลักที่4ก็จะได้1ช่องเสร็จแล้วนะคะวิธีการค่ะเราจะสลิปสติ t บนสายกระเป๋าเพื่อที่จะไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่ต้องนับค่ะเพื่อนๆให้เพื่อนๆมานับด้านนี้นะคะนับไปนะคะแล้วมาร์กเกอร์ไว้ในหลักที่4ค่ะใส่มาร์กเกอร์นะคะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะถักสลิปสติ t นะคะจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยตรงถึงจุดที่เรามาร์กเกอร์นะคะไม่ต้องนั่งนับนะคะวิธีการอันนี้จะง่ายกว่านะคะเราถักด้วยความเข้าใจค่ะให้สลิปสติ t ไปเรื่อยๆเลยนะคะในทุกหลักจนถึงจุดที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อมาถึงมาร์กเกอร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปลดออกแล้วก็สลิปสติ t ลงไปบนหลักนี้ด้วยนะคะเราก็จะได้วนมาอย่างนี้นะคะเพื่อมาทำในฝั่งนี้นะคะอีก7ชุดค่ะ2ฝั่งต้องเท่ากันนะคะก็คือเราทำมาแล้ว7ชุดในฝั่งที่ผ่านมาฝั่งนี้เราก็จะทำช่องโซ่7ชุดเหมือนเดิมนะคะวิธีการก็เหมือนเดิมค่ะเรานับเฉพาะในช่องโซ่ได้เลยค่ะแล้วแทงลงในหลักโซ่ที่4นะคะหลักตรงกลางสลิปสติ t ได้เลยค่ะ2ฝั่งจะมีลักษณะแบบนี้นะคะคือเท่ากันตรงนี้นะคะตำแหน่งเท่ากันถ้าเพื่อนๆแทงผิดตำแหน่งก็จะเห็นว่าเบี้ยวนะคะอันนี้ง่ายๆวิธีการสังเกตนะคะเราก็ถักไปให้ครบ7ชุดนะคะเมื่อเราถักมาถึงชุดที่7ค่ะเป็นชุดสุดท้ายของแถวนี้เราก็นับไปนะคะบนสายกระเป๋าค่ะแล้วสลิปสติ t กับหลักโซ่ที่4ค่ะก็จะจบแถวตรงนี้นะคะ2ฝั่งเท่ากันนะคะจำนวน7ช่องเท่ากันต่อไปนะคะเราก็สลิปสติ t สายกระเป๋าเหมือนเดิมค่ะถ้าพอมาถึงตรงส่วนของสายกระเป๋านะคะใช้ลายถักสลิปสติ t ค่ะวิธีการเหมือนกันค่ะเรามานับฝั่งนี้นะคะที่เราจะถักมาถึงเรานับไปใส่มาร์กเกอร์นะคะในตำแหน่งที่4นะคะนับนะคะ1 2 3 4ใส่มาร์กเกอร์นะคะในตำแหน่งโซ่ที่4นะคะเวลาถักก็คือเราจะได้ไม่ต้องนับนะคะเราก็ถักวนมาจนถึงตำแหน่งที่เราใส่มาร์กเกอร์ได้เลยค่ะอันนี้จะง่ายกว่านะคะสำหรับตัวไหมพรมเส้นใหญ่ของวีนัทนี้นะคะเป็นไหมสีเหลือบนะคะมีหลายสีให้เลือกค่ะถ้าเพื่อนๆยังไม่มีร้านที่เคยซื้อประจำนะคะเดี๋ยวจะมีแนะนำลิงก์ไว้ให้นะคะเมื่อเราถักมาถึงจุดที่มาร์กเกอร์ไว้นะคะเหมือนเดิมถอดออกแล้วถักลงไปด้วยนะคะอันนี้เป็นหลักที่เรานับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็ถักไปเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็จะถักวนให้ครบแถวนะคะถักไปทั้งหมด8ชุดค่ะเราจะถักช่องโซ่นะคะทั้งหมดก็คือ8สำหรับรอบนี้นะคะเป็นรอบแถวใหม่นะคะจำนวนที่จะต้องถักทั้งหมดก็คือเพิ่มจาก7นะคะอันนี้ก็จะกลายเป็น8ช่องโซ่นะคะลักษณะไล่ขึ้นมานะคะจากตรงกลางที่เป็น6 7แล้วตรงนี้ก็คือ8นะคะเราก็ถักไปนะคะอันนี้จะสรุปให้นะคะตรงนี้มี6ช่องนะคะแล้วเราถักวนไปแล้ว1รอบก็คือมี7นะคะ2ฝั่งเท่ากันทีนี้เราก็มาวนอันใหม่วนใหม่แล้วก็จะเป็น8นะคะเพิ่มขึ้นมาเป็น8ช่องโซ่เราก็จะถักวนไปนะคะยายจ๋าให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนะคะพอถักมาตรงนี้เราไม่นับไม่ต้องนับนะคะไม่จำเป็นต้องนับอย่างที่ยายจ๋าอธิบายนะคะที่ผ่านมานะคะก็คือเราแค่นับตัวหลักที่4แค่นั้นเองค่ะที่เราจะต้องถักสลิปสติ t บนสายกระเป๋านะคะวนมาถึงตรงนี้แล้วเราก็เพิ่มช่องโซ่ก็จะเพิ่มเป็นแถวต่อไป8แล้วก็เราจะไปสุดอยู่ที่9นะคะ
เราจะถักเพิ่มอีก2แถวนะคะเป็น8ช่องโซ่กับ9ช่องโซ่นะคะเดี๋ยวจะข้ามมาถึงตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็น9นะคะทีนี้เราแถวต่อไปเราจะลดจำนวนหลักลงนะคะลดจำนวนช่องโซ่ลงจาก9เราจะไล่ลงกลับไปที่8แล้วก็7นะคะแล้วก็เดี๋ยวเชื่อมในแถวที่เหลือ6ช่องโซ่นะคะเพื่อนๆไม่งงนะคะถ้างงยายจ๋าแนะนำให้ย้อนกลับไปดูใบก่อนหน้านี้ได้นะคะอันนั้นจะอธิบายละเอียดนะคะแต่อันนี้ยายจ๋าอยากจะเปลี่ยนแนวให้เป็นการอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจในหลักการแล้วถักตามที่เราเข้าใจได้เลยค่ะตรงเวลาลดนะคะแถวแรกที่เราจะลดเราจาก9ช่องโซ่อันนี้เราจะลดเหลือ8ช่องโซ่เพราะฉะนั้นเราก็จะสลิปสติชนะคะบนช่องโซ่นะคะช่องโซ่ที่เป็นแถวที่เป็น9ช่องโซ่นะคะตรงนี้เราก็จะสลิปสติชไปจนถึงหลักโซ่ที่4นะคะก็คือเราลดจำนวนช่องโซ่ลงจาก9นะคะให้เหลือ8เพราะฉะนั้นเราก็สลิปสติชมาตรงกลางมาเริ่มตรงนี้นะคะแล้วก็ทำช่องโซ่ปกติได้เลยค่ะก็คือ7โซ่แล้วเราก็จะข้ามไปช่องโซ่ถัดไปนะคะสลิปสติชกับหลักตรงกลางก็คือหลักที่4ได้เลยเพื่อนๆไม่งงนะคะค่อยๆทำความเข้าใจนะคะแค่นี้เองค่ะหลักการลดเห็นไหมคะก็คือจะลดลงแล้วก็ลดไปเป็นแถวที่มี7ช่องโซ่นะคะอันนี้8วิธีการเหมือนกันนะคะก็คือตรงนี้เพื่อนๆมาถึงตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็พอมาถึงตรงนี้เสร็จก็สลิปสติชต่อบนสายกระเป๋าได้เลยแล้วก็วนไปถักอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะลดลงมาจนถึงตรงนี้เราถักสลิปสติชบนช่องโซ่นะคะมาถึงหลักที่4เหมือนกันค่ะใส่มาร์กเกอร์ไว้กันงงนะคะไม่ต้องนับหลักบนสายกระเป๋านะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราเข้าใจแล้วว่าเขาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะหลักการถักแค่นี้เองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะถักมาจนถึงแถวที่เป็น7ช่องโซ่นะคะต่อไปแถวสุดท้ายวิธีการถักเชื่อมด้านข้างนะคะเราจะถักเชื่อมในแถวที่ลดเหลือ6ช่องโซ่นะคะเท่ากับตรงแถวที่เราเริ่มต้นวิธีการเราก็คือเราเลื่อนมาจนถึงตรงกลางช่องโซ่นี้แล้วนะคะเราก็จะถัก3โซ่เสร็จแล้วให้พับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะเราพับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปแทงที่ด้านหลังนะคะตรงนี้ตรงกลางช่องโซ่เหมือนกันนะคะสลิปสติชผ่านมาเลยแล้วก็ถักโซ่3โซ่แล้วก็เปลี่ยนมาแทงข้างหน้าชิ้นหน้านะคะอันนี้แล้วก็ถักต่อค่ะลักษณะก็จะเชื่อมกันแบบนี้นะคะถักต่อค่ะ3โซ่แล้วก็ไปแทงข้างหลังที่กึ่งกลางนะคะกึ่งกลางช่องโซ่แล้วก็3โซ่ค่ะเปลี่ยนมาแทงด้านหน้าที่กึ่งกลางนะคะเสร็จแล้วก็3โซ่ค่ะอันนี้จะเป็นช่องสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็3โซ่เปลี่ยนมาแทงข้างหลังค่ะเป็นครั้งสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ล็อกด้วย1โซ่ค่ะด้านข้างนะคะเขาก็จะเชื่อมกันเป็นช่องโซ่มีอยู่ที่6ช่องนะคะครึ่งก็คือ3กับ3นะคะแค่นี้เองค่ะทีนี้เราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งเราก็เหมือนกันค่ะเราจะมาเริ่มในตรงกลางช่องโซ่ตรงนี้นะคะหลักตรงกลางหลักที่4เสร็จแล้วเราก็ซ่อนปลายไหมเวลาที่เราถักขึ้นไป3โซ่
แล้วก็ไปแทงที่ด้านหลังทำเหมือนกับด้านเมื่อกี้นะคะที่ทำเสร็จแล้วเพื่อนๆทำต่อให้จบด้านข้างฝั่งนี้ได้เลยนะคะ หลักการเดียวกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใบขนาดเล็กลงนะคะยายจ๋าก็แนะนำให้เป็นตัวไหมพรมเส้นสี่พายธรรมดานะคะขนาดเขาก็จะเล็กลงถ้าต้องการไว้สำหรับถักถ้าต้องการไว้สำหรับใส่งานทั่วไปที่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะคะก็สามารถปรับเปลี่ยนชนิดของไหมได้ค่ะเขาก็จะเล็กลงตามที่ต้องการนะคะ สำหรับไหมพรมที่เป็นเส้นเล็กเขาก็มีชนิดที่เป็นไหมสีเหลือบนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกสีไหมที่ต้องการได้เลยนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะมีแนะนำไว้ให้เหมือนกันนะคะที่เป็นสีเหลือบเส้นเล็กนะคะเพื่อนๆลองดูค่ะ เมื่อเราถักเชื่อมเสร็จแล้วนะคะเวลาที่ใช้งานเราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะเราจะกลับด้านนี้ออกมานะคะกลับด้านผิดออกมาใช้งานนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะต่อไปยายจ๋าจะมาถักตัวข้างในนะคะใช้ไหมวีนัทวินิตเหมือนกันนะคะเส้นใหญ่เริ่มต้นนะคะให้ทำตัวสลิปน็อตค่ะถักต่อด้วยจำนวนโซ่นะคะ25โซ่ค่ะ ซึ่งยายจ๋าทาบดูแล้วนะคะว่าพอดีกับตัวกระเป๋าตะข่ายนะคะเราขึ้นต้น3โซ่หลักแรกนะคะแล้วก็เพิ่มลงไปอีก2ดับเบิลโครเชต์นะคะเราถักในหลักที่25นะคะ3โซ่กับ2ดับเบิลโครเชต์ค่ะเป็นหลักมุมแล้วก็ถักต่อนะคะย้อนกลับมาค่ะลงไปในทุกช่องโซ่นะคะลายดับเบิลโครเชต์นะคะสำหรับใบข้างใน ใบนี้จะใช้เป็นลายดับเบิลโครเชต์ค่ะ เราจะถักย้อนกลับมาในทุกๆหลักนะคะจนถึงหลักสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะตรงหลักมุมตรงนี้เราจะถักลงไปที่จำนวน6ครั้งในหลักเดียวกันเลยนะคะให้เพื่อนๆถักดับเบิลโครเชต์6ครั้งค่ะ เมื่อครบ6ครั้งแล้วค่ะหลักมุมนะคะอันนี้6ครั้งเราก็ถักต่อได้เลยค่ะถักย้อนกลับมานะคะหลักละ1ครั้งเหมือนกันค่ะถักลงไปนะคะในทุกๆหลักจนถึงหลักเริ่มต้นค่ะเมื่อถึงหลักเริ่มต้นนะคะตรงนี้เรามีอยู่แล้วนะคะ3หลักเราก็ถักเพิ่มลงไปค่ะอีก3ครั้งนะคะดับเบิลโครเชต์ เมื่อรวมกับ3หลักแรกที่เราถักไว้นะคะก็จะเท่ากันค่ะก็คือ6ครั้งนะคะในหลักเดียวกันหลักมุมเสร็จแล้วนะคะเราก็จบแถวด้วย slip stitch กับหลักโซ่ที่3นะคะที่เป็นหลักที่1เรา slip stitch ได้เลยค่ะจบแถวแล้วนะคะเราถักแค่แถวเดียวนะคะก้นกระเป๋าเราขึ้นแถวที่2ค่ะตัวกระเป๋าได้เลยนะคะวิธีการนะคะขึ้นหลักแรกนะคะก็คือ3โซ่ค่ะ แล้วก็ถักลงไปนะคะในหลักถัดไปได้เลยนะคะเราจะใช้การถักหลักละ1ครั้งนะคะไม่มีการเพิ่มแล้วนะคะถักวนไปในทุกๆหลักค่ะจนจบแถวได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าสอนวิธีการขึ้นหลักแรกคือ3โซ่นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการเทคนิคที่ไม่ใช่3โซ่นะคะเดี๋ยวยายจ๋ามีทำคลิปสั้นไว้ให้นะคะเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูในคลิปสั้นได้เลยนะคะ เราก็ถักขึ้นไปค่ะให้ได้ความสูงที่เราต้องการนะคะเราลองไปทาบดูนะคะยายจ๋าถักอยู่ที่8แถวค่ะทาบดูกับตัวกระเป๋าตะข่ายตรงนี้นะคะว่าความสูงเราต้องการแค่ไหนนะคะเราก็ถักจำนวนแถวตามนั้นค่ะเมื่อเราจบ
ตัวสีพื้นตรงนี้แล้วนะคะยายจ๋าจะถักตัวขอบระบายนะคะอีก1แถวโดยเล่นสีนะคะใช้ตัวไหมตะข่ายนะคะที่ถักตะข่ายด้านนอกนะคะที่เป็นไหมสีเหลือบมาถักลายริมค่ะซึ่งก็ไม่ยากค่ะไม่มีอะไรเลยถัก2โซ่นะคะแล้วก็ถักในหลักถัดไปนะคะด้วยการทำ slip stitch ค่ะแล้วก็2โซ่ซึ่งปากกระเป๋าเขาก็จะบานออกนิดหนึ่งนะคะถ้าถักด้วยลายนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องถักนะคะข้ามไปได้เลยขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะถักไปวนไปจนจบแถวนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะลักษณะงานที่ได้นะคะขอบเขาก็จะมีความเก๋ขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นไหมสีเหลือบนะคะเสร็จแล้วนะคะชิ้นนอกแล้วก็ชิ้นข้างในค่ะเมื่อใส่ดูแล้วก็จะพอดีกันเลยนะคะสำหรับตัวงาน2ชิ้นเมื่อนำมารวมกันค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการทำสายกระเป๋านะคะถ้าเพื่อนๆต้องการสายยาวนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ใช้ตัวลายถักโซ่นะคะความยาวถักไปได้เลยนะคะตามต้องการแล้วก็ถักสลิปสติชย้อนกลับมาแค่นั้นเองค่ะเพิ่มความหนาของสายโซ่นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นการถักซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไปกลับมาส่วนความกว้างนะคะตรงนี้จะใช้ ให้วัดเอากับการทาบสายแบบนี้นะคะจะเป็นสายแบบผูกนะคะเพื่อนๆวัดเองเลยนะคะถ้าต้องการสายกระเป๋านะคะที่เป็นผูกเพื่อให้มีการปรับระดับความสั้นยาวของกระเป๋าได้นะคะยายจ๋าก็จะใช้ตัวแผ่นเมื่อกี้นะคะเป็นตัวล็อกแทนการผูกนะคะเมื่อเราใส่เข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็นำชิ้นที่เราถัก ตรงนี้นะคะเราก็นำมาประกบแค่นี้เองค่ะแล้วก็สอยให้เขาติดกันนะคะเราก็สอยให้เขาติดกันอันนี้เป็นลักษณะแทนการผูกนะคะซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการก็ข้ามได้เลยก็ใช้วิธีการผูกตัวสายกระเป๋าได้เลยนะคะผูกในลักษณะที่สามารถให้เลื่อนปรับระดับได้จะเป็นสายสั้นสายยาวนะคะ หรือถ้าไม่ต้องการเลื่อนแล้วคิดว่าล็อกได้เลยเพื่อนๆก็เย็บติดได้เลยนะคะอันนี้ไม่ไม่ไม่บังคับนะคะอันนี้ทำตามใจเพื่อนๆค่ะยายจ๋าแค่ทำไกด์เป็นแนวทางไว้ให้นะคะในกรณีที่อาจจะเบื่อเรื่องของการผูกก็มาทำตัวสายมาทำตัวแผ่นนี้นะคะประกบปิดไว้แล้วก็เย็บประกบติดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซ่อนปลายไหมได้เลยค่ะเมื่อเราเสร็จแล้วนะคะซ่อนปลายไหมเสร็จแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะสามารถลูดปรับระดับความยาวของสายได้ตามต้องการนะคะแต่ที่สำคัญค่ะเพื่อนๆอย่าลืมล็อกตัวปลายอีกด้านหนึ่งไว้นะคะกันหลุดตรงนี้นะคะ อาจจะใช้วิธีการผูกนะคะแบบนี้นะคะก็ได้หรืออาหาชิ้นงานเล็กๆมาติดประดับไว้ก็ได้นะคะแทนเพื่อเป็นการล็อกไม่ให้ปลายสายเขาหลุดแค่นั้นเองค่ะทำ2ฝั่งนะคะให้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวจ๋าขอฝากไว้อีก1คลิปนะคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้กันด้วยนะ เพื่อนใหม่ถ้าชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวข้างในนะคะยายจ๋าว่าเฉพาะตัวข้างนอกที่เป็นตะข่ายก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องถักชิ้นข้างในก็ได้นะคะ
ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะ